ถ้าคุณผู้ดูเคยกินหมูแฮมแบบเป็นแผ่นสี่เหลี่ยมนะครับน่าจะคิดเหมือนกับพวกเราว่าอันนั้นคือเอาเนื้อหมูมาแล้วก็สไลด์บางใส่แพ็คส่งไปให้คุณทานปรากฏว่าไม่ใช่ครับแต่วิธีการทำยังไงเดี๋ยววันนี้พี่เอ๋จะพาไปดูครับก่อนอื่นพี่เอ๋แนะนำตัวครับพรศักดิ์ศรีสยามเป็นทายาทรุ่น3ของครอบครัวครับผมเห็นมานานแล้ว TGM เพิ่งรู้นะว่าคำย่อมันคือไทยเยอรมันมิตรโปรดักต์กี่ปีแล้วครับพี่เนี่ย60 ปีครับ ผมเป็นคนหนึ่งที่คิดมาเสมอว่าแบรนด์เนี้ยเป็นสินค้านำเข้ากึ่งครับเพราะเริ่มต้นเนี่ยก็คือคุณพ่อที่เป็นเยอรมันเป็นพ่อบุญธรรมของผมมาเห็นเมืองไทยว่าไม่มีโปรดักที่มีความแตกต่างและหลากหลายเหมือนของที่เยอรมันก็เลยคิดว่าจะมาเอาโน้ตฮาวที่เยอรมันมาถ่ายทอดให้คนไทยได้รู้จักตอนนี้ในรายการผลิตแรกเนี่ยครับเรากำลังทำอะไรอยู่ครับล้างเนื้อหมูครับล้างเพื่อไม่ให้มีฝุ่นหรือละอองติดมากับเนื้อหมูจากการขนส่งได้อันนี้เป็นน้ำเปล่าเลยป่ะครับเป็นน้ำ RO แล้วผสมโซลูชันที่เหมาะสมที่คอนแทคกับเนื้อหมูทำให้สะอาดขึ้นไอหมูที่เราใช้ส่วนไหนครับสะโพกครับแฮมแต่ชนิดก็จะใช้ชิ้นส่วนกล้ามเนื้อแตกต่างกันซัพพลายเออร์ที่เราเลือกไว้เนี่ยมีมาตรฐานตามโรงงานเราต้องบอกก่อนว่าได้มาตรฐานการส่งออกเพราะนั่นคือซัพพลายเออร์ที่ส่งเข้ามาจะต้องได้มาตรฐานเดียวกันที่เห็นถาดภาชนะสีน้ำเงินเนี่ยในถาดเนี่ยจะฝังชิป RFID ชิปตัวนี้จะถูกกำกับไปเพื่อจะส่งเข้าไปก่อนเข้าห้องเก็บเนี่ยจะมีการอ่านบันทึกข้อมูลในบ็อกซ์นี้ว่าเป็นซัพพลายเออร์เจ้าไหนเข้ามาเมื่อไหร่วัตถุดิบตัวนั้นเป็นอะไรน้ำหนักชิ้นเท่าไหร่เพื่อการตรวจสอบย้อนกลับแต่ผมดูอันนี้มันเป็นอีกส่วนหนึ่งนะอันนี้เป็นคัดเลือกพิเศษเนื่องจากแฮมเนี่ยมันมีโฮลมาสเตอร์แฮมแล้วก็รีสตรัคเจอร์แฮมอันนี้คือโฮลมาสเตอร์แฮมเหมือนโอสไตล์เป็นทั้งขาเก็บหนังไว้เก็บชิ้นมันไว้แล้วมาริเนตปรุงรสให้ได้แฮมนั้นคงทนคงสภาพอีกอันก็คือรีสตรัคเจอร์ก็คือทำเป็นสี่เหลี่ยมบ็อกซ์ที่เราจะไปดูกันวันนี้ก่อนเข้าเก็บก็จะเห็นไหมครับอันนี้คือตรวจสอบโลหะก่อนตรวจสอบเสร็จก็มาชั่งน้ำหนักเสร็จปุ๊บจะสแกนเข้าเก็บ Data ว่า WS แล้วก็วิ่งเข้าไปสู่ห้องเก็บเพราะเรากำลังพูดถึงการทำวันหนึ่ง20 ตันต้องเป็นระบบจัดการขนาดนี้นะเป็นออโต้หมดเป็นลังหมดเลยพอหลังจากจัดเก็บที่ได้แล้วเนี่ยอันนี้คือการตัดแต่งสะโพกเราต้องตัดเป็นก้อนแล้วก็เอามันออกแล้วตามโปรดักต์ของแฮมแต่ละชนิดเครื่องนี้คือเครื่องอะไรครับเครื่องนี้เอาทั้งผืนหรือแฟตที่เลเยอร์ภายนอกออกสวยจริงๆตอนแรกคุณเห็นไหมทั้งผืนขาวๆพอผ่านเครื่องนี้เสร็จปุ๊บมันสะอาดเป็นเนื้อแดงเลยการตัดแต่งพวกนี้ครับทำให้เนื้อของหมูครับสูญเสียไปเยอะไหมฮะไม่เยอะครับได้สินค้า2ประเภทหนึ่งก็คือทิมมิ่งซึ่งเราจะไปแปรรูปอีกประเภทหนึ่งคือแฮมจะได้ชิ้นอีกชิ้นหนึ่งอย่างเช่นไส้กรอกแล้วเขาไปไหนกันต่อครับหลังจากตัดแต่งเสร็จแล้วก็มีที่หน้าจุดเหมือนกันเลยก็จะรับว่ามันคืออะไรแล้วก็ส่งไปเพื่อรอผลิตหรือส่งไปผลิตพูดถึงเนี่ยเราจะได้ยินเรื่องตลอดเวลานะว่าที่เมืองไทยเราหมูอร่อยเหมือนบางที่ยุโรปเขาบอกว่าหมูมันไม่ค่อยอร่อยหมูบ้านเราเนี่ยตอนหมูยุโรปไม่ตอนการไม่ตอนมันก็มีโอกาสที่จะมีฉี่ปนไปกับเนื้อสัตว์เวลาขั้นตอนในการเชือดได้กลิ่นก็จะมีเป็นเอกลักษณ์แต่หมูบ้านเรานี่คือตอนเนื้อจะสะอาดจริงๆไม่ปนฉี่อันที่2หมูบ้านเราเลี้ยงแบบสะอาดหมูยุโรปบางทีเลี้ยงแบบทั่ววิ่งทุ่งทั่วไปอยากดูไหมครับภาชนะมาได้ยังไงโอ้นี่ห้องเย็นเหรอครับห้องเก็บถาดเปล่าครับโอ้โหถาดเปล่าต้องเก็บในอุณหภูมิควบคุมไอ้ตัวเนี้ยรอนำไปใช้หลังจากล้างแล้วผึ่งให้แห้งควบคุมอุณหภูมิความเย็นทำไมถาดเปล่าต้องควบคุมอุณหภูมิด้วยล่ะครับเราใช้สัมผัสกับเนื้อสัตว์โดยตรงมีโอกาสที่จะมีเชื้อนู่นนี่การเก็บไว้อุณหภูมิแบบนี้มันจะทำให้เชื้อโดนกดไว้อีกอย่างหนึ่งที่พวกเราชอบครับคือตั้งแต่เริ่มเดินมาเย็นตลอดเพราะเป็นเนื้อสัตว์ไงอุณหภูมิมันต้องอย่างนี้ใช่ไหมฮะตลอดเวลาใช่ครับใช่เฮ้ยพวกคุณสังเกตอีกอย่างไหมเรามาเนี่ยตั้งแต่โชว์แรกเป็นของดิบนะแต่คุณสังเกตป่ะมันไม่มีกลิ่นคาวเลยนะคุณเห็นท่อไหมท่อนี้เป็นพิเศษสแตนเลสทั้งชิ้นคุมเรื่องของการไหลของน้ำหัวก็ล้างได้ทุกวันตะกี้เนี่ยจากที่ห้องเก็บเสร็จเรียบร้อยไม่มีอะไรพนักงานก็จะเรียกออกมาสู่กระบวนการเริ่มผสมแฮมก็คือฉีดในเครื่องที่เราเห็นเนี่ยก็มีเข็มประมาณ100 กว่าเล่มช่องว่างระหว่างเข็มเล่มต่อเล่มเนี่ยไม่เกิน3 มิลค่อยๆฉีดเข้าไปตามกล้ามเนื้อหมูโดยใช้น้ำส่วนผสมที่เราปรุงเป็นสูตรพิเศษของเราเป็นการดึงถนอมอาหาร2ก็คือว่าให้มันเข้าไปในกล้ามเนื้อหมูจริงๆไม่ใช่คลุกเฉพาะข้างนอกเราต้องการให้แต่ละชิ้นเนี่ยมีสัดส่วนของน้ำหรือของเครื่องปรุงเท่ากันหลายคนดูหนังนี้อาจจะงงว่าเอ๊ะทำไมต้องเอาหมูก้อนหนึ่งไปฉีดน้ำเกลือคือนอกจากการถนอมอาหารเนี่ยทำให้ตัวหมูเนี่ยเซลล์เวลาที่มันมีเกลือเนี่ยมันจะสามารถรักษาความมอยส์ความชื้นเอาไว้ได้ตั้งแต่เดินเข้ามาเนี่ยเครื่องจักรเป็นของเยอรมันหมดเลยเยอรมันเนี่ยผลิตมาเพื่อเราได้ผลิตของที่มีคุณภาพมีคุณภาพคงที่จากจะเริ่มต้นเลยเนี่ยคุณพ่อบุญธรรมรู้จักกับเจ้าของโรงงานที่ผลิต
เรื่องนี้มีการ develop ร่วมกันบูชเชอร์ต้องการอยากได้อะไรคือเพนพอยต์เขาก็เลยคิดพัฒนาเครื่องจักรมาแก้ปัญหาเพนพอยต์ของบูชเชอร์ แสดงว่าปัจจุบันนี้เองทาง TGM ก็ยังรู้จักกับซัพพลายเออร์ ตอนนี้หลายรุ่นแล้วครับหลังจากนั้นก็ต่อเนื่องแล้วก็ไป inject automatic เมื่อ inject เสร็จแล้วเนี่ยจะไปทำการลดขนาดเพื่อให้เป็นชิ้นเล็กเพื่อจะได้ประสานกันได้ดีขึ้น พอเราลดขนาดเสร็จแล้วเราไปขั้นตอนต่อไปคืออะไรนะครับ คัมบิ้งครับคัมบิ้งมาสาตัวเครื่องเองเนี่ยจะมี cooling jacket ก็คืออุณหภูมิที่ผิวคุมตลอดเวลาเครื่องตัวนี้จะทำให้หมูนุ่มการหมุนของเครื่องเนี่ยก็มีขนาดแตกต่างกันหมุนซ้ายจะ aggressive หมุนขวาก็จะ gentle เครื่องตัวนี้สามารถที่จะพลิกหน้าพลิกหลังได้ โดยที่มีควบคุมอุณหภูมิที่ผิว ทำไมเราต้องหมุนทั้ง gentle แล้วก็ aggressive คำว่า gentle เนี่ยเหมือนเรานวดสปาต้องการที่จะให้นวด แต่เราต้องการที่เบาๆหมูบางชนิดเราต้องการเบาๆอย่างเช่นเนื้อสันนอกที่มีความอ่อนนุ่มอย่างหมูบางชิ้นส่วนเนี่ยอย่างสะโพกเราต้องการที่จะให้ aggressive เพราะว่าเนื้อมีความเหนียวถ้าเรานวดเบาๆแล้วมันไม่ถึงอ่ะ ห้องเนี้ยดูจะหนาวเป็นพิเศษเลยครับพี่ อันนี้เราเรียกว่าห้องเย็นนิดนึงถามว่าจริงๆแล้วเราไม่ได้ต้องการ เพราะว่าในกระบวนการของเรามีเทคโนโลยีรองรับแล้ว เพราะเรามีดับเบิลแจ็คเก็ตแต่เนื่องจากว่าเราต้องมีโปรดักต์นำเข้านำออก เราก็เลยจะคิดอุณหภูมิโปรดักต์ให้เย็นที่สุด ต่ำกว่า 10ไหม แน่นอนครับต่ำกว่า 4 ด้วย ก็เหมือนห้องเย็นถนอมอาหารทั่วไปเหมือนเราอยู่ในตู้เย็นน่ะตอนเนี้ย เพราะว่าในอุตสาหกรรมอาหารเนี่ยเลข 4 องศาเป็นเหมือนเลขที่ต้องอยู่ให้ต่ำกว่านั้น ใช่ครับ เช่นการขนส่งนมวัว หรือของสดต่างๆส่วนใหญ่จะอยู่ต่ำ ที่นวดตรงเนี้ยมันผ่านการนวดเกือบทั้งคืนมา ถ้าจริง ๆ แล้วเนี่ยเราเร่งมันก็ 4 ชั่วโมงเรา aggressive แต่ถ้าเรามีเวลาเราก็จะค่อยๆนวดก็คือมีการพักเพราะมาถามว่าอย่าลืมเรานวดมันหมูเครียด หรือว่าเนื้อ stress เราก็มีเลสเหมือนกันเลยเหมือนทำสเต็กเนี่ยเราต้องมีช่วงเวลาของเลสให้หมูแบบว่าได้พักไม่นั้นเราก็จะแบบเหมือนเราทำลายกล้ามเนื้อมากกว่า ที่จะเสริมสร้าง เครื่องนี้มันนวดทีนึงได้กี่โลครับ นวดประมาณ 2 ตันครับ แต่ที่เราเห็นตอนเนี้ยมันเหมือนหมูที่แบบกลายเป็นหมูบดไปแล้ว แล้วเดี๋ยวเราก็เอาไปขึ้นรูปอีกที มันอาจจะมองตรงเนี้ยว่ามันเหมือนเพิ่งนวดออกมาเสร็จจะมองดูเละๆแต่ถ้าทิ้งไว้เดี๋ยวมันจะเฟิร์มตัวขึ้นมา พี่เอครับขั้นตอนต่อไปคืออะไรครับ เฮ้ยทั้งโน้น หลังจากที่นวดแล้วนะครับเราก็จะมาสู่กระบวนการขึ้นรูป อันนี้คือเนื้อแฮมที่รอขึ้นรูป เห็นตรงนี้นะครับเพื่อการผลิตที่ต่อเนื่อง ตัวนี้เนี่ยจะถูกซักชั่น ตัวนี้จะเป็นแบ็คคัมแชมเบอร์นะก็คือว่าในถังเนี่ยจะเรียกคุมสุญญากาศหมด ที่เราทำแบ็คโคมแชมเบอร์เพราะว่าไม่อยากให้มีอากาศข้างในนั่นหรอครับ ไม่มีอากาศในแฮมเพื่อจะได้เป็นเนื้อหมูจริง ๆ ที่เกาะกันหมูจะถูกดูดมาอยู่ที่แท้งนี้ก็เป็นแท้งดับสุญญากาศ 100% เสร็จแล้วก็จะถูกผ่านกระบวนการอัดเมทัลดีเทคเตอร์อีกทีหนึ่งแล้วก็จะดูดเข้ามาตามท่อ อันนี้เราเรียกเคซิ่งตัวที่เป็นเปลือกนอกที่หุ้มมัน ตัวนี้เนี่ยเป็นโพลีอะไมด์เคลือบ4 ชั้นทุนอุณหภูมิได้ถึง 100 องศา ผ่านการอัตโนมัติคลิปเปอร์นะ นี่คือที่ฉีดขึ้นรูปแล้วเหรอครับ ใช่ครับ โอ้ ปริมาตรจะเท่ากัน เพราะว่าเครื่องขึ้นรูปเนี่ยเป็นตัววัดปริมาตร อันนี้มีขายแบบเป็นเซ็ตพร้อมผ้าห่มแล้วก็หมอนด้วยไหมครับ ไม่ใช่หมอนข้าง อ๋อเหรอ มาแล้วอันนี้อะไรครับเนี่ย พิมพ์มาแม่พิมพ์ที่จะเอานี่ไปใส่อีกทีหนึ่ง แล้วมันต้องมีการกดไหมนะ ครับเดี๋ยวมันจะเป็นไฮดรอลิกกดมา แล้วสุดท้ายพอมันบีบลงมามันจะกดสี่เห มั ลี่ น ยม ก็จะ ครับ กดเป็นสี่เหลี่ยมพอดี หอมเลยห้องนี้หอมฉุย ตอนนี้จะเริ่มสู่กระบวนการทำสุกแล้วครับ ตรงเนี้ยจะเป็นตู้ต้มนะฮะ เราทำต้มสโมกได้หมด ตรงเนี้ยจะเป็นจุดแบ่งระหว่างดิบและสุก อันเนี้ยเราเข้าไปเป็นดิบ จะออกไปฝั่งนู้นเป็นสุก ที่เราเรียกว่า separation เบื้องต้นเลยเนี่ยเราใช้พลังงานสตรีม แน่นอนเราต้องมีน้ำ RO สตรีมจะถ่ายมาเป็นท่อตามระบบของเราแล้วก็จ่ายเข้าตู้ จะเป็นคอนโทรลด้วยคอมพิวเตอร์ ถ้าสังเกตดูว่าตัวพิมพ์เนี่ยจะมีช่องให้เราเสียบเข็ม ซึ่งเวลาเราต้มเนี่ยเราจะคอนโทรลอุณหภูมิ แล้วก็เวลา แล้วก็อุณหภูมิของคอที่เราเสียบเข็มเข้าไปที่ใจกลาง แฮมเนี่ยต้องได้ใจกลาง 71 องศา 5 นาที แปลว่าจริง ๆ แล้วแฮมที่ออกมาจากตู้นี้แล้วทานได้แล้ว แน่นอนครับ มาอย่าด่าเขานะ เวลาเขากินแฮมเย็นอ่ะ ถูกแล้ว อันนี้อยากให้ดูนะครับ อันนี้เป็นตู้สโมกนะครับที่ทำควันที่ของเราทำเนี่ยมาจากเกล็ดไม้นะครับที่เราเรียกว่าวูดชิป ไม้ตัวเนี้ยตัด 1 ต้นปลูก 10 ต้น เป็นไม้ที่เรานำเข้ามาจากเยอรมัน ประเภทของไม้คืออะไรครับ ไม้บีชครับ ซึ่งหอมมาก เป็นไม้เนื้อแข็งแล้วก็ไม่มียางไม้ ส่วนตู้กำเนิดควันเนี่ยจะใช้เป็นแค่ถ่านไม่เบิร์น เพราะฉะนั้นคือไม้ที่เราจะได้เป็นเศษที่เรียกว่าดัชเนี่ยสามารถเอาไปปุ๋ยได้ ซึ่ง 4 ตู้ที่อยู่ตรงนี้ก็คือตัวส่งสโมกไปทั้งหมด ใช่ครับ ตอนออกเราถอดถุงมือเสร็จเขาบอกเขาขอตรวจถุงมือ คือไม่ให้ทิ้งลงถังนะ ขอดูก่อน รั่วไหมหรือมันมีอาจจะโดนเครื่องหรืออะไรแบบหลุดไปแล้วมันเป็นสิ่งแปลกปลอม ถ้าขาดนี่ต้องหาให้เจอ แล้วนี่อะไรครับ อันนี้คือเครื่องล้างบูธก่อนเดินขึ้นลายครับบางทีเราเดินเนี่ยมีคราบมันที่อยู่ตามเท้าเราอะไรอย่างเงี้ยนะฮะเราก็ล้างคราบมันออก เพื่อเราจะเดินขึ้นมาจะได้ปลอดภัยจะได้ไม่ลื่นไงไม่ได้เดี๋ยวบันไดลื่น อาจจะดูเหมือนห้องเดิม แต่เนี่ยคือเราออกจากห้องฝั่งดิบแล้วออกไปเปลี่ยนเสื้อแล้วใส่ชุดใหม่ทั้งหมด
เพื่อเข้ามาในอีกฝั่งหนึ่ง เป็นโซนสุกครับจากร้อนที่ทำเสร็จที่เราเช็คทุกอย่างเรียบร้อย ก็ต้องทำเย็นต่อ อันนี้คือตู้เย็นโดยเฉพาะก็จะ4คันเข้าร้อน4คันเข้าเย็นให้แมทพอดี เพื่อจะป้องกันอุณหภูมิที่มันไม่ต่อเนื่องร้อนเสร็จปุ๊บต้องลดอุณหภูมิอย่างรวดเร็ว อ๋อเพื่อป้องกันเชื้อ ป้องกันเชื้อครับ คำว่าลดอุณหภูมิเนี่ยเราลดลงไปที่กี่องศาซีครับพี่ ถ้าเกิดว่าเราลดเพื่อจัดเก็บต่ำกว่า 20 แต่ถ้าเกิดว่าจะเอาไปต่อโปรดักต์ในสไลด์หรือไปแพ็คเราต้องต่ำกว่า 5 องศา พื้นที่สีแดงเนี่ยจากที่เราเดินมาตลอดเป็นลายผลิตเนี่ยจะเป็นพื้นสีเขียวที่เราเรียกว่าโปรดักชันไลน์ส่วนสีแดงเนี่ยจะเป็นเพื่อควบคุมอุณหภูมิ จะมีแบ่งระหว่าง High Risk แล้วก็ Low Risk ที่เรายืนอยู่เนี่ยคือ High Risk ตอนนี้เราอยู่สุกฝั่งดิบเนี่ยจะเปิดประตูมาไม่ได้ ก็คือของที่สุกแล้วเท่านั้นถึงจะออกมาบริเวณนี้ได้เท่านั้น แล้วอย่างเจ้าตู้อบตัวเนี้ยครับพี่เวลาสมมุติเราอบเสร็จ4คันปั๊บเราต้องมีทำความสะอาดเขาทุกรอบเลยอย่างงี้ป่ะครับ ทุกวันครับ หลังจากที่โปรเซสทุกวัน อันนี้ก่อนเลย โอ้ ฮะ โห อันนี้อะไรครับเนี่ยน่ากินจังเลยอ่ะ อันนี้เบคอนครับ โอ้โห อากาศห้องนี้จะเป็นอากาศเพรสเชอร์จะไล่อากาศออกข้างนอก โดยที่อากาศเข้าจะเป็นอากาศที่เรากรองอย่างละเอียด นี่คือเหตุผลที่ทำให้ผมอยากตื่นมาตอนเช้า นั่นคือการได้กินเบคอน ผมเหมือนกันครับ ผมเหมือนกัน โอ้เย่เวลี่กูดโอ้เวลี่กูด สวยมาก เบคอนจงเจริญแด่ผู้รักเบคอนนะฮะ ผมขออนุญาตยกวิดีโอที่พวกคุณนะฮะ ไปตั้งเป็นจอรันได้เผื่ออยากดูวันที่คุณเหนื่อยล้าคุณเปิดอาทิตย์บนไว้ เป็นลูปติ๊กต็อกนะฮะ ชาวติ๊กต็อกจะร้องไห้ผมทำไว้ให้นะฮะ เวลาเครียดคุณดูภาพนี้แล้วคุณจะหายเครียด มันขึ้นได้แม็กซิมัม 1,500 คัตต่อนาทีไหนๆก็มาถึงแล้วดูโปรดักต์ของเราให้หน่อยว่าเรามีอะไรบ้าง โอ้โห ว้าว มันมาแค่วันเดียวมันไม่พออ่ะ โอ้โห หอมสุด ตัวนี้ที่บอกอะครับว่าเป็นโฮมัสเซลทุกอย่างก็คือคงชิ้นต้องใช้ตะขอแขวน แล้วชิ้นนี้นะครับ ปารีสแฮมคนละชิ้นส่วนกันสะโพกเหมือนกัน ตัวหนึ่งก็คือว่าเป็นลูกมะพร้าวเราเรียกภาษาไทย หรือว่านักเคิล แล้วที่นี่ทำขนมปังด้วยครับพี่ ไม่ใช่ขนมปัง อันนี้เป็นแฮมสไตล์เยอรมัน เราเรียกว่าคกชิงเกิลอันเนี้ยที่เราคงรูปก็คือใช้เน็ตคือล็อกไปอันนี้เราล็อกกระดูก แต่คงรูปของตัวมัสเซลไว้ โรงแรมก็จะไปอบ แล้วก็ขึ้นบาร์บีคิวบุฟเฟ่ต์เหมือนกัน อันนี้คือชิ้นส่วนไหนครับ ชิ้นส่วนสะโพกเหมือนกันครับ อันนี้เป็นเบคอนเอามาม้วน TGM เนี่ยครับ มีโปรดักต์กี่แบบอะค เกิ รับ นกว่า 200 ชนิดครับถ้าแบ่งตาม SKU แพ็คไซส์มากกว่า 500 ครับ แต่ถ้าแบ่งจำชนิดเลยว่าหน้าตาไม่เหมือนกันชนิดเหมือนกันสูตรไม่เหมือนกัน 200 ครับ ๆ โอ้ยหิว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  คือตอนนี้นะถ้ามีข้าวสวยนะ แล้วก็ซอสสักอย่างหนึ่งกินกับข้าวคือได้เลยเพราะกลิ่นมันใช่แล้วตอนเนี้ย นี่เรามาที่กระบวนการของสไลด์นะครับโปรดักที่จะสไลด์ได้จะต้องถูกลดอุณหภูมิประมาณ-3 เพื่อให้พร้อมในการสไลด์ชิ้นบางๆได้ เมื่อ-3 แล้วก็เรามาโหลดสไลด์เช่นเดียวกันครับ ก็คือจะมีการคอนโทรลน้ำหนักต่อพอร์ชั่นจากสไลด์แล้วเนี่ยพอร์ชั่นที่เราได้จะโหลดที่เราเรียกว่าตัวเทอร์โมฟอร์มิงเราจะไม่เป็นถุงนะ เราจะเป็นฟิล์มม้วนแล้วก็ขึ้นรูปตามไซส์ที่เราต้องการ แล้วก็โหลดลงเครื่องแพ็คพอใส่ปุ๊บก็จะมีฟิล์มปิดแบ็คคัมตัวเนี้ยเราคอนโทรลที่ไม่เกิน 20 มิลลิบาร์หมายถึงว่าอากาศที่อยู่ข้างในเพื่อให้รักษาถนอมอาหาร ตรงนี้เนี่ยแคมไปต่อได้แต่เราไปไม่ได้แล้ว พอหลังจากแพ็คเสร็จปุ๊บ มันก็จะเข้าเมทัลดีเทคเตอร์เช็คเวทน้ำหนักต้องได้ ถ้าเกิดว่าเป็นกระบวนการชิลก็คือไปที่ห้องเก็บที่ 4 องศา แต่ถ้าเกิดว่าจะไปฟีดไปที่-40 เพื่อจะคงอายุได้ประมาณ 1 ปี แต่ถ้าเป็น4 องศาก็น่าจะได้ประมาณสัก 4 องศาได้ 30 วัน ตอนนี้เขาเรียกว่าเปลี่ยนที่นะครับ แล้วก็เปลี่ยนวิทยากรด้วย สวัสดีนะครับ สวัสดีค่ะ อ้อยนะคะ จันทนาพัวพัฒนาขจรค่ะ พี่อ้อยเป็นพี่ของพี่เอ๋ใช่ไหมครับ แน่นอนค่ะ ดูจากตัวอักษรสิคะออ่ะ หรือว่าคุณเอสผมเอ็ดดี้ครับ ผมรุ่นที่ 981 กลับมาทางนี้ด้วยครับคุณ ที่นี่เป็นโรงงานแรกใช่ไหมฮะ ใช่ค่ะ จะบอกว่า โอ้ที่นี่คลาสสิกนะมันอารมณ์หนึ่งแต่ใช่ไหมครับ ซาลามี่ ต้อง โน ค่ะ 3 วันนี้เซอร์ไพรส์ค่ะ ปกติเนี่ยเราจะไม่ได้ให้ใครมาดูห้องนี้ เพราะว่าคงไปชมโรงงานนู้นมาแล้วว่าเห็นแฮมขั้นตอนการผลิตของแฮมแล้ว แต่วันนี้จะมาเห็นอันนี้ลองดูค่ะ โอ้ โอ้โห โอ้มันเยอะอย่างเงี้ย เครื่องดื่มมา โอ้ย ได้กินไหมเอ่ย ได้กินไหมเอ่ย ไปเอาหลังรถพี่มาเปิดขวดหนึ่งดิ ห้องนี้ก็คือห้องบก เราจะผ่านขั้นตอนหลายขั้นตอนมาแล้วถึงจะมาอยู่ห้องนี้ สินค้าในห้องนี้มีอะไรบ้างครับ อันดับแรกก็จะเป็นซาลามี่ น้องเขาต้องมาพักในนี้กี่วันนะครับ สินค้าพอจะเสร็จถึงผู้บริโภคเนี่ยใช้เวลา 60-90 วัน แล้วแต่สินค้าของแต่ละชนิดห้องเนี้ย
นะคะไม่ได้ว่าเราจะคิดทำได้ก็คือเราเอาเทคโนโลยีของเยอรมันมาใช้ เพื่อดูแลเรื่องคุณภาพของสินค้าสู่ผู้บริโภค จะบอกความว้าวตอนนี้นี่นะ มันไม่ได้มีแค่ชั้นเดียวนะ มันลึกเข้าไปเรื่อยๆลึกเข้าไปเรื่อยๆลึกเข้าไปเรื่อย ห้องแบบนี้มีกี่ห้องครับ กำลังทำอีกห้องหนึ่งเป็น 2 ห้อง คือจริงๆ ยอดที่เราทำเนี่ยนะในผลิตต่อปีเนี่ยก็คือปีหนึ่งประมาณ 600,000 กิโล แต่ห้องนี้เนี่ยสามารถทำได้ถึง 1 ล้านกิโล จำนวนยอดที่ว่าเนี่ยคือเฉพาะพวกซาลามี่ คือทั้งหมดเรารวมสินค้าไดเราจะแยกออกเป็นสินค้าก็เราจะเรียกว่าอย่างนี้เราเรียกไดซอสเซจเพราะมันจะเป็นแท่งเหมือนซอสเซจฝั่งนี้เราจะเรียกเป็นเหมือนไดแฮมเป็นแบ็กฟอเรสต์ฝั่งนี้ก็จะเป็นอารามาเนียแฮมอันนี้เราผ่านการลงพันธุ์มานิดหน่อย ห้องนี้จะดูดความชื้นออกให้มีความชื้นสัมพันธ์กันกับตัวตรงนี้ ปกติเราทานเนื้อแห้งก็จะบอกไปตากแดดออกมาแล้วมันแห้งได้เลย แต่นี่ไม่มันคอนโทรลจะถูกเห็นว่าคอนโทรล เนี่ยจู่ๆก็มีคล้ายๆกับลมเย็นออกมา จะบอกว่าวิธีการทำแฮมตามธรรมชาติจริงๆ ก็คือเอาไปแขวนไว้ตรงที่มีอากาศปลอดโปร่งอาจจะเป็นหนังเขาหรือว่าอะไรต่างๆ ที่มีความชื้นที่พอ ใช่ ดี ที่มีความทุนพอดีกับตัวตรงนี้ แต่เราใช้เทคโนโลยีเหมือนจะเห็นว่าแฮมของแต่ละชิ้นเนี่ยรสชาติของเราทุกชิ้นจะเท่ากัน เพราะเราชั่งน้ำหนักเนี่ยเราทำชิ้นต่อชิ้นด้วยมือ คือ 1 ชิ้นนี้สมมติว่าเราใช้เครื่องเทศ 1 ขีดต่อ 1 กิโลชิ้นนี้ 2 โลนั่นหมายความว่าเราต้องใช้ 2 ขีด เหมือนงานแฮนด์เมด เหมือนงานแฮนด์เมดเพื่อให้เครื่องเทศเข้าไป แล้วก็มีขั้นตอนในการที่หมักเก็บอยู่ในตรงนั้น แล้วถึงจะมาห้องนี้ นอกจากเรื่องของการหมักแต่ละชิ้นด้วยเครื่องเทศที่แตกต่างกันตะกี้อีกเรื่องหนึ่งที่สนใจคือเรื่องของการบ่มที่ต่างเวลากัน เวลาเรามองแต่ละชิ้นก็คือเรารู้เลยว่าชิ้นนี้จะต้องบ่มมากบ่มน้อยอย่างนี้เหรอ ใช่ รับ ค่ะ มีมาตรฐานของที่เราใช้อยู่ว่าไซส์ที่สังเกตว่าเรียงกันเห็นไหมคะ ไซส์จะใกล้เคียงกันหมด เราจะคัดตั้งแต่วัตถุดิบอันแรกที่มามีหนัง ไซส์ก็จะต้องใกล้เคียงกันทำชิ้นต่อชิ้นเอาเครื่องเทศใส่แล้วก็อัดด้วยพิมพ์ ทิ้งอยู่นี้เป็น 10 วัน ให้มันได้มาตรฐานให้ทรงได้สวย แล้วถึงเอาเข้ามาห้องนี้ แสดงว่าแต่ละชิ้นเนี่ยมีการลงวันเวลาไว้ว่าต้อง เรีย เอา บ อ ร้ อ อย ก มี วัน แข ไหน วนข้างในค่ะ ไปดูไหนต่อฮะ เดี๋ยวจะพาไปชิมพาไปชิมแหละ เรายังไม่ชิมน่าจะหิวกันแล้วเพราะเดินกันหลายชั่วโมงแล้ว หิวสุดๆ โอเค ไปเลย เดี๋ยว ครั เรา บ พาไปชิมกันนะคะ ขอโทษนะครับนี่เบรคฟาสต์โรงแรมอะไรครับเนี่ย TTM ค่ะ ตัวนี้ไม้ตายผมเลยตัวนี้ ต้องบอกเลยว่าแก๊งเราเป็นแก๊งทานอาหารแปรรูป ไอ้ยแป๊บอะไรทำอะไร จิตมันสั่งกาย เราเริ่มจากเรากินตัวที่วันนี้เราไปดูมาก่อนไหม แฮมค่ะได้เลยอยู่ด้านนู้นเลยค่ะ นี่ไงที่ผมจะหยิบเมื่อกี้ คุณเอ๋ที่ ไอ้หนุ่มอันนี้คืออยู่ในรูปแบบพร้อมทานครับ เอาเลยหนุ่มเชิญให้หนุ่มเปิดเลย หมาพร้อมแป้งด้วย คุณทำแบบเวลาคุณอยู่หน้าคอมดิที่เวลาคุณอยู่หน้าคอมคุณทำไงคุณทำให้ผมดู นี่ทางนี้ นี่ ผมชอบเลมอยากได้แบบรสชาติมันยาวๆ แบบเดลิกินแล้วมันอิ่มแล้วมันจะหมด บอกก่อนเลยว่าแฮมเนี่ยนะคะพอจะมาได้ถึงวันนี้ใช้เวลากี่วันรู้ไหมคะ ขั้นตอนการผลิต 5 วันค่ะ ตั้งการรับวัตถุดิบนวดถึงจะมาถึงตรงนี้ ถ้าเป็นสมัยก่อนเนี่ยผมจะชอบกินตัวนี้มาก ปารีสแฮม แข็งๆแบบมีความเคี้ยวหน่อยชอบ แล้วมีการทอดตรงนี้ด้วย แน่นอนแน่นอนแน่นอน อยากให้ได้กลิ่นค่ะ ตัวนี้ก็คือเป็นเบคอนมิกซ์สไปซ์ เอาจริง ๆ คือไม่ต้องทำกันขนาดนี้ก็ได้นะครับ แค่นี้ก็จะกินกันอยู่แล้ว คืออันนี้โฮมเมดนิดนึงนะครับ ผมขอตรงไม่ไหม้นะครับ ไม้จิ้มอยู่ด้านนั้นนะคะ พร้อมนะคะ เชิญครับเชิญครับ เชิญได้เลยค่ะ ความเผ็ดแบบพริกไทยดำซึ่งต้องการจะตัดความมันไง พอความมันปุ๊บ คุณได้กลิ่นปุ๊บ แล้วก็มีพริกไทยดำตัดกลับไปกินได้อีก ลองเลยค่ะ เราทานกันแบบว่าวันนี้กลับบ้านอิ่มค่ะ งั้นเล่าถึงตัวนี้ก่อนตัวนี้คืออะไรนะครับ ชื่อมันฮาร์เมอร์ครับเป็นซิกเนเจอร์ก็คือว่าข้างในเนี่ยจะประกอบด้วยสไปซ์เครื่องเทศเนี่ยประมาณ 30 กว่าชนิด แล้วก็นำมาบดมีเฮิร์บพริกไทยทุกอย่างเนี่ยผ่านการกลั่นกรองหาที่ไหนไม่ได้ อีกตัวหนึ่งก็คือเป็นไส้กรอกย่างที่เราทานอยู่ แต่ของเราเน้นไม่เค็มรสจะกลมกล่อม เมื่อกี้อะพี่เอ๋พูดคำหนึ่งว่าพี่เอ๋ไปเรียนทำไส้กรอกที่นู่นเหรอครับ ค่ะ ใช่ค่ะ ตั้งแต่เป็นบูชเชอร์เลยค่ะ ตั้งแต่แร่หมู 17 ไปแล้วค่ะ ไปอยู่ร้านหุ้นส่วนเราที่เป็นเยอรมันค่ะ ให้ไปฝึกตั้งแต่การแร่หมูว่าหมู 1 ตัวเนี่ยมันมีชิ้นส่วนอะไรบ้าง หุ้นส่วนคนเยอรมันก็คือคนที่เป็นพ่อบุญธรรมปะครับ ใช่ค่ะ ใช่ ดูจากการจับมีดไม่ธรรมดา การลงมีดอ่ะเป็นคนลงเป็น ขาหมูอันเนี้ยครับ เอาไปเข้าหม้อทอดหรือเปล่าฮะ ได้หมดค่ะ เพราะจริง ๆ ของเราที่เวลาเราเนี่ยเราทำสุกแล้วให้คุณลูกค้าเอาไปใช้ได้เลย คุณมีน้ำจิ้มซีฟู้ดอันหนึ่งนะ กินได้แล้วเนี่ย เนี่ยชาวะเขานี่เราก็ทำเองสองอันนี้เราทำเองหมดค่ะ หมายถึงมีขายด้วยไหมครับ มีขายค่ะ ตัวนี้อยากนำเสนอ อันนี้ติดหนังหน่อย เราเรียกว่ากัวเม่แฮมปกติมันจะมีกระดูก แต่เราขึ้นรูปเป็นทรงอีกแบบหนึ่งแต่ยังคงเป็นเท็กเจอร์ของตัวหมูอยู่ นุ่มย่ำเหมือนในฝัน นุ่มฉ่ำ ในตลาดเมืองไทยสินค้าตัวไหนขายดีสุดครับ ๆแซนด์วิชแฮมที่วันนี้ไปดูเพราะแซนด์วิชแฮมเนี่ยใช้ได้ทั้งหมด ไม่ว่าจะเป็นเบเกอรี่ร้านอาหาร แล้วก็ขอโทษนะครับ อันนี้อะไรอ่ะสนใจอันนี้มากเลยอ่ะ เป็นซี่โครงหมูแล้วก็แบบคลุกซอสครับ ลูกค้าไปอบก็ใช้ได้เลยเพราะปรุงเครื่องเทศเสร็จหมดแล้ว อันนี้เป็นไดร์ที่เมื่อกี้นี้เราไปดู ตัวนี้เป็นตัวที่ไม่ได้ลมควัน ขาดอะไรเนาะขาดอะไรเนาะ ขาดน้ำแดง ไปแล้วพี่โคไปกินน้ำแดงนอกกล้องแล้ว อะไรเหรอ
ทำอะไรอยู่ ติดคอ ผมว่าฝ่าย R&D ที่นี่น่าจะสนุกนะฮะเวลาก็แบบทดลองสินค้าพัฒนาสินค้า ผมว่าแบบต้องลองลองกินกับตัวนี้ซิหรือกินกับตัวนี้ซิ ใช่ เฮ้ยผมยังไม่กินอันนี้อย่าผมกินนี้ก่อนเฮ้ยแป๊บนึงนะ ติดคอติดคอ ไม่ได้เลย เฮ้ยกลับมาแล้วเฮ้ยมีอะไรติดปากมั้ย ที่เห็นติดปากชัดๆนะรอยยิ้ม ยิ้มน่าเกลียดมาก เราดูทั้งหมดอะโปรดักต์เยอะมากเลย ตอนนี้ช่องทางการจัดจำหน่ายมีอะไรบ้างครับ ส่วนใหญ่ที่เราขายเนี่ยเราก็เป็นห้างสรรพสินค้า โอเคห้าง เป็นเบเกอรี่ทั้งหลาย โอเค อย่างเงี้ยตอนนี้ก็เป็นพวกร้านพิซซ่า แล้วก็มีส่งออก ตอนนี้เราส่งออกไปฮ่องกง ไปเนปาล ไปกัมพูชา CMB ใช่ค่ะ CMB อ้าวแล้วสำหรับคนที่จะซื้อเยอะๆอะครับ ติดต่อทางนี้ได้ไหมฮะ โรงแรมหรืออะไรอย่างเงี้ย ส่วนใหญ่เรามีแผนกขายของเราค่ะ ก็จะติดต่อช่องทางจำหน่ายของ TGM เลย อยากทราบมากเลยครับว่าใครเป็นคนออกโปรโมชั่นเวลาผมไปตามซูเปอร์มาร์เก็ตเนี่ยนะครับ จะมีของทาง TGM เนี่ยนะครับทำ1 แถม 1 เอาไว้หลอกเรา แล้วเราก็เดินแบบคนอยู่ตรงนั้นลูกชายคนนั้น คุณรู้ไหมว่าอันนี้มันเป็นการแบบวางกับดักอย่างแรงมากเลยนะทำให้ผมแบบโดนอีกแล้วเอาไปสัก1 แถม 1 TGM นี่ตัวร้ายเลย ยิ่งเวลาห้างชอบมาย่างโชว์เนี่ยตัวร้ายเลย คนนั้นอีกเหมือนกัน ตัวร้ายเลยเนี่ยอร่อยเลย โอ้แล้วจะมี MC คอยประกาศนะ ช่วงเวลานี้เท่านั้นนะคะ แล้วคือสมัยก่อนอ่ะจะมีแค่โปรดักต์แบบหลักๆ ถูกไหมแต่หลังๆจะมีแบบหั่นเต๋า อันนี้ลูกค้าจริง อันนี้ลูกค้าจริง ผมจะไปผัดกับข้าวผัดหรือบางทีจะมีเบคอนแบบมันน้อยแบบ ใช่ มีหลายแบบมาก คือเขามีอะไรมาหลอกล่อเราตลอดเวลา ทำไรไอ้หนุ่มทำไรหนุ่ม กินน้ำแดง สินแดงอ๋อเหรอเฮ้ยไปไหนอะ ผัดเกินบ้าง เอาไปกันไปไหนขอบคุณทุกคนวันนี้เปิดโรงงานด้วยนะครับ ขอให้มีแรงในการผลิตสินค้าดีๆอย่างนี้ออกมาอีก เพราะนี่คือความทรงจำในวัยเด็กจริงๆ อย่างที่บอกตอนแรกบางทีเราคิดว่าเป็นแบรนด์เมืองนอกพอเพิ่งได้รู้เป็นของคนไทยก็ยิ่งปลื้มใจเข้าไปใหญ่ อ้อยในฐานะตัวแทนของ TGM ก็ขอขอบคุณทางทีมงานทุกคนด้วยนะคะ ที่มาเยี่ยมชมโรงงานเราค่ะ ขอบคุณมากครับ เป็นเกียรติมากครับที่ให้มาครับ ขอบคุณมากครับ ลาไปด้วยภาพของน้องๆเราหิวโหยนะฮะ เอาอันนี้ขึ้นมาไอ้มุมกี่ขึ้นมางับ